ทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่1ค่ะขอบคุณค่ะโปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่3 2ต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัตรท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่1ขอบคุณค่ะ Attention please, the arriving train is the Special Express train number 32 from Hanway Junction to กรุงเทพอภิวัตร Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number 1. Thank you.จากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีพัทลุงกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารด้วยมิชานชลาทางที่2ค่ะโปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่464เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีพัทลุงกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารด้วยมิชานชลาทางที่2ค่ะ Attention please the local train number 464 from สุไหงโกลกto พัทลุงPassenger will be traveling by this train. Please wait for the train at platform number 2. Attention please. The local train number 464 from Sungai to Pathalung. Passenger will be traveling by this train. Please wait for the train at platform number 2. Thank you.
เสริฐทัศนารัตน์ผู้โดยสาร2ตัวทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรท่านผู้โดยสารที่มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, the special train number 32 from Hadley Junction to Gurkha Bhaktiwat Central Terminal. Passengers will be traveling by this train, please board the train platform number 1. Thank you. ท่านผู้โดยสารที่คิดขอบในการจราจรที่สู่เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นทางขอบทางจราจรที่สู่ด้วยค่ะอีกสักครู่จะเป็นรถโดยสารธรรมดาประเภท445เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ขบวนรถตู้จะเข้าเพื่อไปทางจราจรที่สู่ค่ะขอบคุณค่ะ